สิ่งที่มันเลิศที่สุดเลยนะสำหรับมาสตัวนี้คือมันเห็นผลไวมากๆผิวหน้ามันดีขึ้นมากมันอิ่มมันฟูเป็นอีกตัวหนึ่งที่นินกดซื้อขวดที่2แล้วฟื้นฟูผิวที่เป็นสิวให้กลับมาแข็งแรงดีเหมือนเดิมภายใน1 อาทิตย์ดูกระชับหน้าดูตื่นสดใสถึงแม้จะนอนน้อยก็ยังดูผิวเปล่งปลั่งน้ำลายไม่บูดไม่เหม็นคือตื่นมาแล้วแบบปากสดใสหันไปจุ๊บแฟนข้างๆต่อได้เลยแบบไม่ต้องเขินอายซึมเข้าผิวดีมากและทิ้งความโกลว์ให้ผิวดีมากๆผลได้เร็วที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาร์กมาทั้งหมดในชีวิตนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิน Black Crest Secret นะคะสวัสดีเฉยๆไม่ได้ต้องสวัสดีปีใหม่ปี 2022 นะคะทุกคนขอให้เป็นปีที่ดีปีที่ผ่านมามันพังมันแย่แค่ไหนปีนี้เราจะต้องปังกว่าเดิมเท่านั้นนะคะตามธรรมเนียมนะคะทุกสิ้นปีก็จะมีคลิป Favorite of the Year นะคะปกตินินจะรวมทุกอย่างในคลิปเดียวแต่ในปีนี้นะคะนินขอแบ่งออกเป็น3คลิปด้วยกันนั่นก็คือ Favorite Skincare of the Year Favorite Makeup of the Year และ Favorite Things of the Year นะคะแบ่งออกเป็น3 EP ด้วยกันนะคะไม่ต้องมานั่งดูยาวๆในคลิปเดียวนะคะแบ่งดูได้ตามใจชอบรักแค่ไหนอำนวยความสะดวกให้พวกเธอเวอร์ๆนอกจากนั้นแล้วอ่ะใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยชิ้นนี้อยากตามอยากจะหยุดคลิปแล้วก็กดสกรีนช็อตหน้าจอไม่ต้องค่ะเพราะว่านินจะสกรีนช็อตหน้าจอให้เพื่อนๆเองนะคะแคปภาพให้เรียบร้อยสวยงามใส่ลิงก์ให้ใน description box นะคะดูไปจนจบค่ะแล้วค่อยไปกดดูในลิงก์อีกทีหนึ่งว่าชอบตัวไหนแล้วค่อยเซฟภาพไปช้อปปิ้งตามได้จ้ะรักเวอร์อำนวยความสะดวกสุดๆสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป favorite skincare of the year กันก่อนนะคะเริ่มจากของใช้ในห้องน้ำกันก่อนยาสีฟันเนี่ยไม่ใช่สกินแคร์แต่นี้ไม่รู้จะไปแทรกตรงไหนนินก็เลยขอแทรกในคลิปสกินแคร์แล้วกันนะคะต้องขออภัยด้วยยาสีฟันนะคะนินยังคงใช้ยี่ห้อ Haewon อยู่หยุดก่อนขอพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะว่าปีที่แล้วก็รีวิวยาสีฟันตัวนี้แล้วมีแม่ค้าแคปรูปนินไปใช้ขายของเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วใครจะแคปเอารูปนินไปใช้นินไม่ว่าแต่รบกวนขออนุญาตก่อนนะคะเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของนินและนินไม่ได้ถูกว่าจ้างจากร้านค้าร้านไหนนะคะอันนี้นินซื้อเองใช้เองแล้วชอบเองแล้วทุกคนก็ใช้ขอใช้คำว่ามักง่ายเอารูปนินไปใช้หากินแล้วขายของได้เงินแต่นินไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นช่วยเคารพลิขสิทธิ์ของคลิปหรือว่าภาพของนินนิดนึงนะคะนั่นแหละถ้านินไปเจอนินจะขอใช้กฎหมายอำนาจศาลในการจัดการนะคะพูดเตือนไว้แล้วนะโอเครีวิวต่อเป็นยาสีฟันที่ติด Favorite of the Year ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ปีนี้นินก็ยังให้ซ้ำอยู่ได้ลองใช้ยาสีฟันตัวอื่นยี่ห้อใหม่ๆสุดท้ายก็ยังต้องกลับมาใช้ตัวนี้อยู่นะคะเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าปากสะอาดจริงๆใช้แค่นิดเดียวก็สะอาดสดชื่นแล้วที่สำคัญคือตื่นเช้ามาน้ำลายไม่บูดไม่เหม็นคือตื่นมาแล้วแบบปากสดใสหันไปจุ๊บแฟนข้างๆต่อได้เลยแบบไม่ต้องเขินอายตัวต่อไปนะคะเป็น Makeup Cleansing นะคะปีนี้นะคะนินยกให้2แบรนด์ค่ะแบรนด์เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เป็นตำนานก็คือ Bugaville ก็ยังยกให้อยู่นะพูดก่อนว่าทำไมถึงชอบ Cleansing Oil เพราะว่า Cleansing Oil มันเอาเมคอัพสะอาดออกหมดจดก่อนหน้านี้นินใช้เป็น Cleansing แบบน้ำก็คือใช้สำลีเช็ดอะไรก็โอเครู้สึกว่าตัวเองสะอาดแล้วแต่พอใช้ cleansing แบบออยล์แล้วเราได้นวดนินรู้สึกได้เลยว่าสิ่งสกปรกมันออกมาจากรูขุมขนจริงๆด้วยความที่เราเป็นคนที่รูขุมขนกว้างเวลาแต่งหน้าแล้วเนี่ยก็จะชอบมีเมคอัพสิ่งสกปรกต่างๆเข้าไปอุดตันในรูขุมขนแล้วถ้าสมมุติเราล้างไม่สะอาดก็ก่อให้เกิดสิวไปอีกนะคะแต่พอเราใช้เป็น cleansing oil เราได้มีการนวดเกิดขึ้นตัวน้ำมันเข้าไปดักจับเอาสิ่งสกปรกในรูขุมขนออกมาแล้วก็หลุดออกมาเลยอย่างของ Bugaville เนี่ยเวลานินนวดบนผิวหน้านะคะตัวสิวเซียนที่อยู่ตรงรูขุมขนหน้าแก้มเนี่ยนะมันหลุดออกมาเป็นเม็ดๆเลยจริงๆอันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะแล้วก็นินก็ยังคงใช้ต่อไปเพราะว่าชอบมากอันนี้เป็นไซส์แบบ travel size นะคะที่นินพกติดตัวประจำส่วน cleansing oil อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่นินให้แบรนด์ไฟขออนุญาตขึ้นภาพนะคะเพราะนินเผลอเอาขวดทิ้งใช้จนหมดไปแล้วแบรนด์ไฟก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ cleansing oil ออกมาดีมากๆคือเนื้อออยล์จะบางเบากว่านะคะจะไม่หนักเท่า Bugaville สำหรับใครที่ไม่ชอบออยล์ที่มีความหนักมากนี่แนะนำว่าเป็นของแบรนด์ไฟได้เลยแต่ผลลัพธ์ที่ใช้ออกมาก็คือเห็นผลดีเท่ากันนะคะก็เป็น2 choice ค่ะถ้าใครชอบแบบว่าเนื้อหนักๆหน่อยก็ไปทาง Bugaville หรือถ้าใครที่ชอบเนื้อไหลๆหน่อยก็ไปทางแบรนด์ไฟได้เลยนินชอบทั้งคู่นะคะขออนุญาตยกให้เป็น Favorite of the Year ทั้งคู่เลยต่อไปนะคะเป็น Eye and Lip Makeup Remover นะคะ Maybelline
ถูกและดียังมีในโลกแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะคะตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีหมดเลยนะคะถ้าไปต่างจังหวัดแล้วลืมของคือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของใช้เพราะว่ามันหาซื้อง่ายมากๆนะคะไม่มีอะไรจะพูดอะมันใช้ดีหลุดง่ายแล้วก็ถูกและดีคุ้มค่าเจลล้างหน้าในปีนี้นะคะดินขอมอบให้เซราพิลค่ะจริงๆเราเห็นแบรนด์เซราพิลมาแบบนานมากแล้วเขาก็ดังมานานมากแล้วนะคะเรื่องสิวตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นเนื้อเจลที่อ่อนโยนมากๆเพราะฉะนั้นที่ใครที่เป็นสิวนินเชียร์มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ฟีลลิ่งหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วล้างเอาเจลล้างหน้าออกไปแล้วผิวหน้ามันจะยังคงความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ใครที่ชินกับพวกโฟมล้างหน้าเอียดๆมาใช้ตัวนี้อาจจะตกใจหน่อยแต่ขอร้องละให้เลิกใช้พวกโฟมล้างหน้าที่ทำให้ผิวเอียดนะคะมันไม่ดีต่อผิวเลยให้เลิกใช้พวกเจลล้างหน้าอะไรเงี้ยที่มันค่อนข้างอ่อนโยนยังคงรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวอยู่ซึ่งหลังจากที่นินใช้ตัวนี้มาหมดไป1 ขวดแล้วนะอันนี้เป็นขึ้นขวดใหม่ก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันแข็งแรงขึ้นแล้วก็สิวมันน้อยลงที่สำคัญก็คือผิวหน้ามันน้อยลงด้วยค่ะคลีนเซอร์ตัวที่2ค่ะนั่นก็คือของแบรนด์ Lush Angel on Bare Skin นะคะงงปะคลีนเซอร์อะไรมาเป็นแบบกระปุกแล้วคลีนเซอร์อะไรมาเป็นแบบเม็ดแบบนี้มันคือสครับผิวหน้าหรอจริงๆมันเป็นคลีนเซอร์สดเขาผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆนะทุกคนไม่ใส่สารกันเสียใดๆไม่มีแบบว่าสารเคมีใดๆเจือปนเลยอย่างตัวเนี้ยเขาผลิตจากเมล็ดเนื้ออัลมอนด์และลาเวนเดอร์ให้ดูเนื้ออีกทีนะคะมันเป็นแบบเหมือนกึ่งสครับนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเขียนว่าเป็นคลีนเซอร์ตัวนี้นะคะขอเกริ่นนำก่อนว่าอันเนี้ยแนะนำโดยคุณหมอแพทย์ผิวหนังจากคลินิก 2B1 นินไปฝากผิวหน้ากับคุณหมอที่คลินิก 2B1 ใช่ไหมแล้วนินชอบคุณหมอที่คลินิกอย่างหนึ่งคือคุณหมอจะไม่ยัดยาของทางคลินิกเลยคุณหมอจะสอบถามว่าเราใช้ครีมอะไรอยู่เราใช้โฟมล้างหน้าอะไรอยู่ตัวไหนดีคุณหมอก็จะบอกให้ใช้ต่อตัวไหนไม่ดีคุณหมอก็จะบอกว่าให้หยุดก่อนหน้านี้ที่นินบอกว่านินใช้เป็นโฟมล้างหน้าเอียดๆไปใช่ปะคุณหมอก็บอกว่าไม่ดีมันทำให้ผิวแห้งให้ลองไปซื้อตัวนี้มาใช้นะคุณหมอบอกว่าดีมากๆก็คือของแบรนด์ Lush เป็นตัวเนี้ยพอได้ใช้แล้วติดใจเลยพอเวลามันโดนน้ำมันจะกลายเป็นน้ำนมนุ่มๆเลยทุกคนแล้วก็นวดกลิ่นมันก็ดีมันจะเป็นกลิ่นแบบฟีลแบบกลิ่นลาเวนเดอร์หน่อยๆล้างออกผิวหน้าเราจะนุ่มมากๆงงแล้วนี่ก็รู้สึกว่าผิวหน้าเรามันแข็งแรงขึ้นมันมีความเป็นเมล็ดสครับหน่อยๆค่ะแต่มันไม่ได้บาดผิวมากแล้วก็ใช้หมดมา1 กระปุกแล้วนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันสะอาดแล้วก็เป็นสิวน้อยลงขอไปให้จบในหมวดหมู่ของใช้ในห้องน้ำเลยนะมาพูดกันถึงเจลอาบน้ำนะคะในปีนี้นินขอยกให้ตัวนี้เลยEucerin pH 5 Shower Oil Sensitive Skin นะคะคือส่วนตัวแล้วเราเป็นคนชอบใช้ออยล์หลายๆคนรู้เนาะแล้วพอเรามาเจอ Shower Gel ที่มีส่วนผสมของออยล์ทำไมเราจะไม่หยิบมาลองใช้คะในส่วนของการทำความสะอาดผิวก็คือทำความสะอาดดีแล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยก็คือชอบมากๆนะคะส่วนกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบสไตล์ Eucerin เลยกลิ่นหอมแบบสะอาดแค่นั้นเลยใช้แล้วก็ชอบแล้วที่สำคัญก็คือเขาเขียนไว้เลยว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะใครที่แบบเป็นสิวที่หน้าอกที่หลังอะไรอย่างเงี้ยหยิบตัวนี้มาใช้ก็หายห่วงค่ะสิวไม่ขึ้นเพิ่มแน่นอน Body Oil ในปีนี้นะคะได้หยิบใช้มาหลายยี่ห้อมากแต่สุดท้ายนะนินขอเคาะให้ยี่ห้อนี้ทำออกมาดีมากๆนะคะ Over Body Oil นะคะอันนี้ไม่ใช่ฝาของเขานะนินทำฝาหายแต่ว่ายืมฝาอื่นมาปิดไว้อันนี้เป็นแบรนด์คนไทยราคาค่อนข้างแรงแต่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าราคาแรงมันจะดีแบบสมราคาหรือเปล่าปรากฏว่าดีคุ้มค่าเนื้อออยอยู่ในน้ำหนักกลางๆไปจนถึงหนักนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเป็นกลิ่นหอมที่ติดตัวแล้วตัวนี้ก็สามารถทำออกมาคงความชุ่มชื้นในผิวยาวนานได้ดีมากๆนะเนื้อดีกลิ่นดีโหวตมากค่ะแชมพูในปีนี้นะคะขอพูดถึงตัวนี้เลยแล้วกันเพราะว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมานินทำสีผมกึ่งบลอนหน่อยก็เลยจะต้องใช้พวกแชมพูม่วงในการสระผมเพื่อคงความบลอนตัวแชมพูม่วงที่นินชอบนะคะนินยกให้ยี่ห้อนี้ Lowland Pixel Color Refresh Shampoo นะคะสี Ash ทำให้ผมเรามันเฟดจากประมาณบอลเป็นกึ่งเทาประมาณนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ติดเหลืองเลยเสียอย่างเดียวนะคะสำหรับนินก็คือนินใช้แล้วนินมีสิวขึ้นที่หลังเพราะฉะนั้นใครที่ผิวเซนซิทีฟก็ต้องระวังแค่นั้นเลยแต่ส่วนตัวชอบที่มันถูกแล้วก็ดีแล้วก็เห็นผลชัดค่ะบอดี้โลชั่นเราชอบตัวนี้มากเลยค่ะ Jergen Rose Body Butter เขาเขียนไว้ว่าเป็น Body Butter ส่วนใหญ่เราจะนึกภาพว่า Body Butter เนี่ยจะมาอยู่ในรูปแบบกระปุกแล้วเป็นครีมหนักเนื้อแน่นๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อโลชั่นเป็นเนื้อโลชั่นแบบหยุ่นๆคือจะมีน้ำหนักมากกว่าโลชั่นทั่วไปแต่เวลาทาง่ายมากก็คือซึมไวเหมือนโลชั่น
อื่นๆซึมเข้าผิวดีมากและทิ้งความโกลว์ให้ผิวดีมากๆนะคะเพราะว่านี่มาอ่านในส่วนผสมอ่ะเขาใส่ออยล์ลงไปกลิ่นหอมติดตัวทนนานด้วยนะแล้วก็ความโกลว์ความชุ่มชื้นก็คงทนยาวนานด้วยโหวตต้องมีหลอดนี้เข้าสู่หมวดสกินแคร์บนผิวหน้าสักทีโทนเนอร์คนดีคนเดิมเลยให้มาน่าจะ 2-3 ปีซ้อนแล้วก็คือโทนเนอร์ของ Kiehl's ตัว Calendula เช่นเดิมนะคะตัวปลอบประโลมผิวเหมาะกับคนที่ผิวระคายเคืองง่ายผิวไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนี่นะเข้าขายทั้งหมดที่กล่าวมาเลยไปใช้ตัวไหนสุดท้ายก็กลับมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะต่อไปนะคะเป็น Water Essence บำรุงผิวนะคะในปีนี้นี่ขอยกให้แบรนด์ไฟฟีโตคามน้ำตบสงบผิวนะคะก็ใช้ดีค่ะอันนี้ก็คือใช้หมดไป2 ขวดแล้วเป็นน้ำตบที่ช่วยบำรุงผิวที่มีอาการเห่อแดงผิวระคายเคืองผิวแพ้ง่ายนะคะก็หลังจากใช้แล้วก็รู้สึกผิวแข็งแรงแล้วก็อาการเห่อแดงจากการเกิดสิวอะไรเงี้ยก็น้อยลงเซรั่มนะคะตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้ถ้ามีมงกุฎก็จะมอบมงให้คนนี้เลยคนแรกที่ลองใช้อ่ะก็เห็นเลยว่าผิวมันเปลี่ยนไปอยู่ดีๆตื่นเช้ามาผิวอิ่มฟูรูขุมขนดูฟิตดูกระชับหน้าดูตื่นสดใสถึงแม้จะนอนน้อยก็ยังดูผิวเปล่งปลั่งต้องการฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงใครที่ผิวหน้าโทรมอดหลับอดนอนแนะนำว่าต้องมีตัวนี้ติดกรุไว้เลยนะคะก่อนหน้านี้นินมีเป็นไซส์เล็กและนินใช้จนหมดแล้วก็เลยไปซื้อไซส์ใหญ่มาใช้เลยจ้ะเซรั่มตัวต่อไปนะคะ Her Highness เป็นเซรั่มที่นินได้ลองใช้เมื่อช่วงกลางปีเป็นเซรั่มสำหรับผิวเป็นสิวได้มีโอกาสได้ใช้นะคะก็คือช่วงทริปไปทะเลใครๆก็รู้ว่าพอเราไปทริปทะเลปุ๊บสิวมันจะบุกขึ้นทันทีสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายและเซนซิทีฟนะคะนั่นแหละช่วงนั้นนินก็ใช้แต่ครีมตัวนี้เลยในการปลอบประโลมผิวดูแลผิวที่เป็นสิวแล้วมันก็ฟื้นฟูผิวที่เป็นสิวให้กลับมาแข็งแรงดีเหมือนเดิมภายใน1 อาทิตย์คือมันดีมากจริงๆนะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไป Fine Skin Barrier ตัวนี้ปีที่แล้วนินก็ให้นินจำได้แล้วปีนี้นินก็ยังต้องคงให้เขาอยู่นะคะเป็นเซรั่มบำรุงผิวที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆนะทุกคนใครที่แบบว่าผิวพังไม่ไหวแล้วผิวอ่อนแอเหลือเกินนะใช้ตัวนี้ติดต่อกันดูแล้วจะเห็นผลได้เลยว่าผิวเรามันแข็งแรงขึ้นผิวเรามันเกิดสิวได้ยากขึ้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆนะใช้ตัวนี้ดูสัก 1-2 อาทิตย์รับรองผิวจะกลับมาแข็งแรงเลยแล้วยิ่งใครที่แบบเป็นผิวแบบแห้งๆขุยๆอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็ดีมากๆตัวต่อไปนะคะ Drunk Elephant Luxury Face Oil เป็นออยล์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายหรือผิวพังผิวเห่อเป็นสิวนะคะตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่นินกดซื้อขวดที่2แล้วคือช่วงที่ใช้ผิวเรามันอิ่มมันฟูมันเปล่งปลั่งผิวที่เห่อเป็นสิวอาการเห่อแดงอะไรเงี้ยมัน recover ได้เร็วมากๆนะคะช่วงที่ใช้ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผิวดีขึ้นมากๆ Drunk Elephant อีกตัวที่นินชอบนะคะตัวนี้เป็นมาร์คเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะอย่างเราผิวมันขาดน้ำหรือว่าใครที่ผิวแห้งลอกขุยอะไรเงี้ยก็โปะตัวนี้ปิดท้ายตอนลงสกินแคร์ทั้งหมดนะโปะตัวนี้ปิดท้ายแล้วนอนตื่นขึ้นมาก็คือมันเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีมากๆ Eye Cream ค่ะนินยกให้คาแรงดับเบิลเซรั่มตัวนี้เอาจริงๆนะคะนินเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวใต้ตามากมายจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งคืนที่นินนอนไม่หลับทั้งคืนเลยแล้วผิวตามันแบบจนผิวตามันม่วงอะค่ะเราไม่เคยเห็นใต้ตาตัวเองม่วงขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยประโคมตัวดับเบิลเซรั่มอายตัวเนี้ยลงไป 1-2 วันปรากฏว่าผิวใต้ดวงตาก็คือกลับมาสดใสเปล่งปลั่งเหมือนเดิมก็แสดงว่ามันเห็นผลดีมากๆนะคะตัวนี้ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นหรือฟื้นฟูผิวใต้ตานะคะใช้มาหลายตัวแล้วสุดท้ายชอบตัวนี้แหละอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอมพูของแบรนด์ Dr. Spiller นะคะตอนแรกเราไม่รู้จักแบรนด์ Dr. Spiller มาก่อนจนกระทั่งได้ไปมีโอกาสได้ไปนวดหน้าที่คลินิกของ Dr. Spiller แล้วเขาก็ใช้แอมพูของแบรนด์เขาในการนวดหน้าแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าเราเลยผิวหน้ามันดีขึ้นมากมันอิ่มมันฟูเพราะฉะนั้นเราก็เลยมั่นใจเลยว่าแอมพูของเขามีประสิทธิภาพมากๆในการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูผิวเรานะคะเขามีสูตรแอมพูของเขาเยอะมากๆแบบเป็น 10-20 สูตรเลยค่ะสูตรที่นินชอบใช้ก็จะเป็นสูตรคามมิ่งที่จะช่วยปลอบประโลมผิวอักเสบผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองคือมันเข้มข้นกว่าเซรั่ม
หลายเท่าเลยนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะฟื้นฟูผิวด่วนๆก็คือแนะนำเลยว่าต้องเป็นแอมพูของ Dr. Spiller นะคะเจลแต้มสิวค่ะนินมอบให้ Clear Nose Acne Gel เลยเป็นเจลแต้มสิวที่ยุบไวที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาคือเป็นสิวบวมๆเป่งๆระหว่างวันใช่ปะตอนกลางคืนแต้มไว้ตื่นเช้ามาก็คือยุบเลยดีมากๆนะคะแล้วก็ทิ้งรอยค่อนข้างน้อยแค่นั้นเลยจบครีมกันแดดนะคะนินมอบให้ DDC Sun Drop นะนอกเหนือจากการกันแดดได้ดีแล้วนะเพราะว่าเขาแบบใส่ SPF 50 PA บวกคือเยอะมากนะคะสิ่งที่ชอบเลยก็คือมันทำให้ผิวหน้าไม่มันคือมันเหมือนเป็นเบสเมคอัพปรับสีผิวให้กระจ่างใส1ระดับแต่ไม่ได้ทำให้ผิวหน้ามันวอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนแบบปรับผิวให้สว่างขึ้น1ระดับและคุมมันได้ดีมากพอเราแต่งหน้าต่อลงรองพื้นหรืออะไรเงี้ยก็คือผิวหน้าไม่มันไม่คราบไม่เป็นขุยเลยดีมากลิปบาล์มนะคะนินมี3ตัวเลือกไม่ได้ขอให้ทั้ง3ตัวเลยแล้วกันนะคะพูดกันถึงตัวแรกก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะยูซาลีนอันนี้นินใช้ตามน้องผู้ช่วยของนินนะคะน้องนิวคือใช้แล้วเติมความชุ่มชื้นบนริมฝีปากดีมากเลยปากแห้งปากลอกเป็นขุยอะไรเงี้ยก็คือใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ชอบค่ะก็คือของ Dr. Spiller ราคาแรงตกใจมากๆนะคะคือราคาแรงไม่ว่าแต่มันใช้ดีจริงๆที่นินซื้อตัวนี้มานะคะเพราะว่าติดใจจากการไปนวดหน้าที่ Dr. Spiller หลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จแล้วเขาจะทาลิปบาล์มให้เราด้วยแล้วกลิ่นมันหอมมากๆกลิ่นมันหอมแบบเหมือนผลไม้เหมือนพีชอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วกลิ่นของเขาคือกลิ่นแอปริคอตตอนแรกซื้อเพราะว่ากลิ่นเลยแต่พอหลังจากใช้ไปเรื่อยๆสักพักแล้วเรารู้สึกว่าผิวปากเรามันคล้ำน้อยลงจริงๆทุกคนทาแบบโบกก่อนนอนหนาๆนะคะเดือน2 เดือนแล้วมาสังเกตริมฝีปากตัวเองดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยริมฝีปากเราทำไมมันชมพูขึ้นวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามาจากตัวนี้หรือเปล่าแต่นินเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากใช้ตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งนะคะของ Drunk Elephant ลิปบาล์มตัวนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะเป็นลิปบาล์มที่เนื้อเขาค่อนข้างข้นแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยค่ะอย่างตัวนี้นินจะทาก่อนที่นินจะแต่งหน้านะแล้วระหว่างวันก็คือริมฝีปากนินไม่แห้งไม่ลอกไม่ขุยเลยปิดท้ายกันที่มาร์คหน้าที่นินชอบในปีนี้นะคะของยี่ห้อ Esther Mac นะคะนินลืมหยิบกล่องมาเดี๋ยวนินจะขอขึ้นภาพให้แล้วกันนะคะหลายๆคนอาจจะเห็น Beauty Blogger รีวิวกันไปเยอะมากนะคะมาร์คที่มีแบบว่าดอกไม้อยู่บนหน้าแบบนั้นนะคะนอกจากจะเป็นเนื้อมาร์คที่เก๋มากๆแล้วนะคะเป็นมาร์คเนื้อเจลลี่แล้วก็มีดอกไม้เป็นส่วนผสมสิ่งที่มันเลิศที่สุดเลยนะสำหรับมาร์คตัวนี้คือมันเห็นผลไวมากๆอย่างนินนะคะได้มีโอกาสได้ใช้สูตรคาเลนดูล่านินจำได้ว่าวันนั้นผิวนินค่อนข้างเห่อแดงจากการกดสิวด้วยตัวเองนี่แหละแล้วนินก็ใช้มาร์คตัวนี้โปะไปนะคะพอลอกมาร์คออกมาแล้วเหมือนผิวเกิดใหม่อยู่ดีๆแบบพวกอาการอักเสบรอยเห่อแดงรอยกดสิวอะไรต่างๆรูขุมขนที่เคยแหกหน้าที่เคยมันเยิ้มอะไรมันหายไปหมดเลยทุกคนมันเหมือนผิวดีผิวเด้งทันตาเลยคือมันเห็นผลได้เร็วที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาร์คมาทั้งหมดในชีวิตนี้ก็เลยไม่สงสัยเลยว่าทำไมราคามันแรงมากเลยเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะกัดฟันซื้อนะคะเพราะว่ามันใช้ดีมากจริงๆถ้าใครที่ต้องการแบบใช้หน้าด่วนๆนะพรุ่งนี้จะไปเป็นเจ้าสาวจะเป็นงานรับปริญญาหรือต้องการออกอีเวนต์หรือต้องงานไหนที่เราจะต้องใช้ผิวหน้าแนะนำว่าใช้มาร์คตัวนี้รับรองผิวได้แบบผิวเกิดใหม่แน่นอนค่ะและทั้งหมดนั้นก็คือ Favorite Skincare ประจำปี 2021 ของนินนะคะทั้งหมดที่นินใช้ไปและหยิบมาพูดนั้นก็คือดีจริงๆขอย้ำอีกทีนะอย่ามาถามนะว่าแบบว่าใช้ดีจริงไหมตัวนี้ดีหรือเปล่าใช้ดีจริงทุกตัวค่ะถ้าใครอยากจะดู Favorite Makeup และ Favorite Things ของนินต่อก็สามารถกดคลิปถัดไปได้เลยนะคลิป Favorite Skincare ประจำปี 2021 ก็ขอจบเพียงตรงนี้แล้วกันขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเพื่อนๆคนไหนชอบ Skincareตัวไหนหรือมีสกินแคร์ตัวไหนเด็ดอยากแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้สำหรับวันนี้นินไปแล้วนะเจอกันคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ